ฉันเฝ้าทำความสุขอยู่ที่ไหนชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามาบอกกับฉันขอร่มสักคันแต่ว่าที่มือเขาก็มี1 คันกลับแปลกใจจำกลางหยดฝนปล่อยไปเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหมลองอบรมในมือสักพักหนึ่งและเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันเกิดทบมาเปียกอยู่ใช่ไหมมาไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนเกิดเป็นพายุหรือลมลอยเพียงแค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่